สวัสดีครับผม DOTT หรือว่า Dogs on the Turn นะครับก็วันนี้อยากจะมาแชร์อะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับซีน Underground แล้วก็เกี่ยวกับผลงานที่กำลังทำอยู่ครับผมเริ่มเล่นมีตอนเด็กๆก็แม่ก็จะส่งไปเรียนพวกเปียโนได้อยู่ 5-6 ปีแต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นแต่คือตั้งแต่โตมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ส่วนมากก็จะมีพวกดนตรีคอยอยู่รอบข้างเสมอก็จะมีตอนโตมาสักม.3 ม.4 ที่เริ่มอยากจะเรียนกีตาร์เองเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่อยากเรียนเองโดยที่ไม่โดนบังคับอะไรแล้วพอเข้ามาอยู่ในวงก็ขาดมือเบสและตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มที่เราชอบบีทโฟร์ on the floor มากเพราะเราเล่นเบสและจังหวะพวกแบบนี้มันทำให้เราสามารถสร้างเบสไลน์ต่างๆขึ้นมาได้เยอะแล้วพอไปเรียนไฮสคูลที่อเมริกาก็จะมีเล่นพวกกลองหลายๆอย่างคลาริเนตแซกโซโฟนก็เลยพูดได้ว่าผมเล่นเครื่องดนตรีได้หลายอย่างแต่ถ้าเล่นที่ดีที่สุดก็คือคงจะเป็นเบสกีตาร์ตอนแรกก็ พอแยกย้ายกับน้องชายที่ทำวงด้วยกันที่เล่นเพลง Acid Jazz นั่นนี่ผมเข้ามหาลัยคนละมหาลัยกับน้องก็เข้าเป็นมหาลัยดนตรีของเขามีวงของเขาผมก็ออกมาคนเดียวก็คิดว่าเราทำอะไรดีเพราะเราก็ยังชอบเกี่ยวพวกดนตรีก็เลยลองโหลดโปรแกรมเพลงมาลองทำเพลงเล่นๆมั่วๆซั่วๆจนมีวันหนึ่งพี่ปอนหรือมาโมเสสของซูสตูดิโอก็ผมก็ลองส่งเพลงให้พี่เขาดูพี่เขาก็ลองโชว์ผมให้เห็นว่าแบบมันยังมีแนวอื่นอีกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์มิวสิกที่มันดีที่มันไม่ใช่เพลงคอมเมอร์เชียลก็เป็นพวกอันเดอร์กราวด์ตอนนั้นแล้วก็พี่ปอนก็คือเป็นเหมือนกุญแจแรกที่แบบพาผมเข้ามาในอันเดอร์กราวด์ซีนแต่จุดเปลี่ยนจริงๆเลยคือตอนที่ผมแล้วก็จูเนซิสแล้วก็เพื่อนผมคนหนึ่งไปโกลครั้งแรกเป็นงาน Inhale Exhale ของซันจูแล้วผมไม่เคยไป Underground Club แบบจริงๆจังๆสักทีพอไปเห็นแบบคราวแบบโหสนุกกันมากมาเพื่อเต้นเหงื่อกระเด็นเข้าตาแล้วผมก็เลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเลยกลายเป็นว่าผมว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมต้องการจะทำแล้วก็มาจนถึงตอนนี้น่าจะเป็นพวก คนที่ฟังเพลงพวกนี้เหมือนเป็นคนที่ผ่านการฟังเพลงมาเยอะแล้วจนกลายเป็นว่าทุกครั้งที่เขาออกมาเที่ยวเขาออกมาเพื่อฟังเพลงซะส่วนใหญ่มากกว่าเหตุผลอย่างอื่นแล้วทุกคนดูเหมือนรู้จักเพลงแล้วทุกคนต้องการที่จะหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลาอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นๆเพื่อที่จะให้มันมีความแปลกประหลาดแต่ที่ผมชอบสุดคือทุกอย่างมันมีความยูนิคมากกว่าของผมก็จะมีกลุ่มอยู่หลายกลุ่มที่ผมทำก็จะมี No Sleep ก็จะเป็นพวกเพื่อนที่ชอบปาร์ตี้ด้วยกันแล้วมีเพื่อนๆดีเจมีเอลลี่มีจูเนซิสผมชอบออกไปปาร์ตี้กันฟังเพลงนู่นนี่อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นทั้งดีเจแล้วก็ปาร์ตี้แล้วก็จะมีพวก Collect Safe ก็คือผมซารายูแล้วก็เอลลี่จะทำพวกเป็นเวิร์กช็อปให้มีดีเจโปรดิวเซอร์มีชื่อเสียงมาให้เวิร์กช็อปฟรีสอนคนให้ดูเป็นมาสเตอร์คลาสต่างๆเพื่อที่จะให้ซีนของการทำเพลงโปรดักชันมันก้าวข้ามไปอีกสำหรับกรุงเทพแล้วก็จะมีกลุ่ม Bitter ที่จะมีโน้ตกับแจ่มใสที่ใช้ชื่อว่า Y Dealer มาเล่นด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้เห็นเริ่มทุกครั้งที่ไปคลับต่างๆก็เริ่มจะมีคนไทยเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆอย่างบางทีผมไปโกลอย่างเงี้ยจะเห็นคนไทยแบบหน้าใหม่ๆมาอีกแล้วแบบ 5-6 คนมายืนสักพักบางทีเขาก็ชอบมาแป๊บนึงก็กลับบางคนก็ชอบอยู่จนถึงตอนจบเลยก็มีแต่คนที่ช่วยชีนให้คนไทยเพิ่มขึ้นมามากๆน่าจะเป็นกลุ่มชื่อว่าเมลาที่มีกริดมอร์ตันมีโควาออสซารินพวกนี้ครับเขาจะเป็นพยายามดึงคนไทยให้มาฟังเพลงพวกเทคโนเพลงเฮาส์มากกว่าอย่างพวกผมจะเป็นระหว่างกลางที่แบบดึงทั้งฝรั่งแล้วคนไทยเข้าด้วยกันแต่ฝั่งนั้นจะเป็นแบบสร้างกลุ่มคนไทยของเขาเลยมากกว่าก็ส่วนมากก็จะเป็นถ้า อยากจะทำจริงก็จะเป็นในห้องตัวเองซะมากกว่าแบบเงียบๆคนเดียวให้มีเวลาเยอะๆทั้งวันก็จะหลังกินข้าวเที่ยงสักประมาณบ่าย3ผมก็จะเข้าไปในสตูดิโอของผมเองแหละซึ่งก็คือห้องนอนตัวเองนี่แหละเราก็เริ่มทำนู่นทำนี่ให้เป็นรูปร่างให้ทันก่อนข้าวเย็นพอเป็นรูปเป็นร่างปุ๊บกินข้าวเย็นเสร็จก็กลับขึ้นไปทำแล้วพยายามจะทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนนอนเพราะว่าถ้าทิ้งไว้เป็นวันผมจะแบบกลับมาน่าจะกลับมาทำแล้วมันไม่สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็จะเริ่มจากการทำมันแล้วแต่วันบางทีก็เริ่มจากกลองก่อนบางทีก็เริ่มจากคอร์ดนู่นนี่มันไม่มีอะไรฟิกซ์แน่นอนนะก็จะมีอย่างผมชอบพวก acid jazz แล้วมันก็ดังในเรื่องของจังหวะที่มันสนุกมีความลอยๆฟุ้งๆมีทั้งคอร์ดเพราะๆผมก็ในเพลงที่ผมทำส่วนมากก็จะมีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตลอดอย่างน้อยก็มีคอร์ดละแล้วก็มีพวกจังหวะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเบสไลน์ของแต่ละเพลงที่ผมทำอาจจะมีก็ยังมีตอนนี้ก็ยังศึกษาบ้างว่าจะเอาอะไรมาทำให้การเล่นให้มันไม่เบื่อเพราะตอนนี้การเล่นดีเจเฉยๆบางทีสำหรับผมมันก็เริ่มเบื่อละแบบเล่นไปมันดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรทำมากก็เลยตอนนี้เริ่มมาเล่นเป็นไวนิลมากขึ้นแต่อย่างว่าเราทำเพลงของตัวเองเราก็อยากจะเล่นไลฟ์เซตซึ่งมันอาจจะแบบเอ็กซ์เพรสให้คนฟังได้รู้สึกมากกว่าที่เล่นแค่เป็นเพลงต่อกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีแพลนตอนนี้ที่เคย ออกแล้วก็มีซูสตูดิโอตอนที่เริ่มเป็นแรกๆกับพี่ปอนแล้วก็มีชิกิมิกิของซูริชของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็โวโยสโตรค่ายมินิมอลประเทศอะไรลืมละแล้วก็มี NAM Recording เป็นค่ายมินิมอลเหมือนกันNeverest ของ Danbury แล้วก็มี Duche Label ก็เป็นค่าย Minimal Deep House แล้วก็ค่ายล่าสุดที่กำลังจะออกก็เป็น Manjumasi ของ Atish กับ Marks D ที่กำลังจะออกวันที่ 6ก็ตอนนั้นก็ตอนแรกที่อาทิชเปิดค่ายมาใหม่ผมก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่ตามเลยเพราะเพลงที่ออกมาแบบเป็นแนวที่ตัวเองชอบพอดีแล้วก็เลยพูดกับเอลลี่ไว้แบบเฮ้ยค่ายนี้กูต้องอยากจะออกให้ได้นะแต่แค่พูดเล่นๆไม่ได้คิดว่าจะได้ออกจริงๆก็แบบแค่พูดเล่นแล้วมีตอนนึงก็ทำเพลงออกมาทำเดโมออกมาสัก 6-7 เพลงแล้วส่งให้เอลลี่ฟังแบบเฮ้ยส่งให้ค่ายไหนดีวะเอลลี่ก็บอกส่งให้มันจูมาซี่เลยก็คือค่ายของอาร์ติชแล้วก็เลยลองส่งไปพอส่งไปได้ประมาณเดือนหนึ่งเขาก็อีเมลตอบกลับมาว่าอยากจะเอาเพลงเราไปออกคอมไพเลชันของเขาแล้วก็ได้ออกต้องบอกว่ามันขึ้นลงเพราะว่าฝรั่งหรือ expat มีความ
มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับซีนนี้มากบางปีอาจจะมี expat ที่เข้ามาแล้วเป็นแบบ music head ซึ่งทำให้ซีนมันขึ้นแต่พอคนพวกนี้ย้ายออกไปแล้วคนมาใหม่เข้ามาแล้วไม่ได้เป็นคนที่ชอบฟังเพลงทุกอย่างมันก็น้อยลงเพราะunderground ซีนของเมืองไทยไปได้ด้วยผมว่าน่าจะเกิน 50% คือพวก expat แล้วพอตอนนี้อย่างที่แบบทุกคนย้ายกลับประเทศเพราะมีปัญหานู่นนี่ทำให้คลับต่างๆคนเริ่มน้อยลงคลับต่างๆก็ต้องเริ่มปิดลงรวมทั้งตำรวจมาปิดเวลาเร็วก็ไม่มีใครจะทำงานได้ทุกอย่างก็ดูยากลงขึ้นไปทุกที่แต่อย่าง2 ปีที่แล้วมันขึ้นมาจุดที่แบบพีคมากแต่มันก็ลงขึ้นลงผมว่าอยากจะ shout out ถึงเพื่อนดีเจฮะก็มีกลุ่ม No Sleep มี Ellie Genesis แล้วก็ Bitter ก็มีโชด Wild Dealer โน้ตกระจำใสสรายูขาดไม่ได้เลยครับมาจากอังกฤษคนนี้โหดแล้วก็เมลาแก๊งพิกฤตแล้วก็โกวาโอซารินมีใครอีกนะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยคนนี้พี่อุ้งซูเปอร์สตาร์แพนด้าคนที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอดทำให้ผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วซีนนี้เป็นยังไงควรทำยังไงขอบคุณที่มารับชมผมสัมภาษณ์แบบออกเวิร์ดนิดนึงนะฮะแล้วก็ขอบคุณ Flying Cobra ที่ให้โอกาสมาอินเทอร์วิวด้วยครับขอบคุณครับวันที่ก็ค่ายของผมนะฮะ More Rise ก็จะออกเพลง EP แรกเป็นของดูโอจากมะนิลาชื่อว่า Tarsus นะครับวันที่ 21 ตุลาคมก็จะเป็นแผ่นเสียงไวนิลก็ขอให้ทุกคนลองฟังดูถ้าชอบก็ซื้อกันด้วยนะครับจะเป็นเพลงแบบอาจจะออก experimental นิดๆแต่รับรองว่าทุกเพลงใน EP เพราะแน่นอน